ดิฉันชุติมาโฆษพันธ์ผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนค่ะวันนี้ดิฉันมีเรื่องร้องทุกข์จากพี่น้องประชาชนจากจังหวัดพัทลุงล้วนๆเลยนะคะวันนี้ทั้งหมด4เรื่องค่ะโดยดิฉันได้รับเรื่องจากคุณอริทัศน์รวมทรัพย์อดีตผู้สมัครสอบจพรรคประชาชนเขตบางแก้วจังหวัดพัทลุงนะคะเรื่องแรกค่ะในแยกช่างทองตำบลนาปะขออำเภอบางแก้วจังหวัดพัทลุงตั้งอยู่บนถนนทางหลวงชนบทหมายเลข3073เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งนะคะในวันนั้นนะคะดิฉันได้อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะคะดิฉันได้อยู่ในพื้นที่ไปสำรวจก็พบเหตุการณ์ที่เกือบจะเกิดอุบัติเหตุต่อหน้าต่อตาเลยค่ะโชคดีที่ไม่เกิดเหตุขึ้นและไม่มีใครเป็นอะไรนะคะคนต่างถิ่นจะดูไม่ออกเลยว่าเป็นทางแยกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปไหนต่อดูไม่ออกเลยนะคะแล้วตรงนั้นคือลำคลองค่ะหากพลาดพลั้งลงไปนั่นคือตกคลองเลยนะคะอันตรายมากๆเลยค่ะจึงขอให้กรมทางหลวงชนบทติดตั้งป้ายเตือน4แยกสัญญาณไฟให้รถระมัดระวังและป้ายจราจรบอกทางนะคะต่อไปค่ะอีกแยกหนึ่งค่ะคือแยกศาลามหาราชหนองกะตำบลนาปะขออำเภอบางแก้วจังหวัดพัทลุงเช่นเดียวกันตั้งอยู่บนถนนสายหนองโป่งนาปะขอแยกนี้ก็เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งเช่นเดียวกันค่ะคนต่างถิ่นดูไม่ออกเลยนะคะว่าเป็นทางแยกจะไปซ้ายไปขวาไปไหนต่อก็ดูไม่ออกแล้วยิ่งมีคันสะดุดแบบนี้นะคะยิ่งทำให้อันตรายในเวลากลางคืนป้ายก็ไม่มีสัญญาณก็ไม่มีนะคะจึงขอให้อบต.นาปะขอร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องติดตั้งป้ายเตือน4แยกสัญญาณรถให้ระมัดระวังและป้ายจราจรบอกทางด้วยค่ะต่อมาค่ะแยกทุ่งเศรษฐีตำบลนาปะขออำเภอบางแก้วจังหวัดพัทลุงนะคะตั้งอยู่บนสายหนองโป่งนาปะขอเช่นเดียวกันเกิดอุบัติเหตุและตกคลองบ่อยครั้งค่ะท่านประธานคะดูภาพนี้นะคะจะเห็นว่านี่คือสะพานนะคะนี่คือสะพานค่ะคนพัทลุงต้องมีคุณภาพชีวิตอยู่แบบนี้นะคะอยู่กับความเสี่ยงแบบนี้นะคะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องท่านทำสะพานใหม่ให้คนพัทลุงเถอะค่ะมันอันตรายมากๆนะคะสะพานเก่าไม่ได้มาตรฐานแบบนี้นะคะขอให้อบต.นาปะขอร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องติดตั้งป้ายเตือน4แยกและสัญญาณไฟให้รถระมัดระวังนะคะรวมถึงป้ายจราจรบอกทางด้วยค่ะอีกแยกหนึ่งค่ะแยกทุ่งเศรษฐีตำบลนาปะขออำเภอนาปะขออำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงเช่นเดียวกันในตำบลนาปะขอนะคะตั้งอยู่บนถนนสายหนองโป่งนาปะขอทางหลวงชนบทหมายเลข4138และ4033ถนนสายนี้มีไฟ2นำทางแล้วค่ะแต่ไฟไม่ติดนะคะก็เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งเช่นเดียวกันจึงขอให้กรมทางหลวงชนบทติดตั้งป้ายจราจรบอกเส้นทางและซ่อมแซมไฟ2นำทางให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานด้วยค่ะรวมถึงซ่อมแซมผิวถนนให้อยู่ในสภาพดีด้วยค่ะท่านประธานขอบพระคุณค่ะ